ในบางประเทศยังคงมีประเพณีบังคับให้ลูกสาวต้องแต่งงานโดยเฉพาะในวัยที่ยังไม่พร้อมทั้งร่างกายและจิตใจประเพณีเหล่านี้มักจะมีรากฐานมาจากความเชื่อทางศาสนาหรือว่าความจำเป็นทางเศรษฐกิจซึ่งส่งผลกระทบต่อชีวิตของผู้หญิงอย่างร้ายแรงไม่ว่าจะเป็นการสูญเสียสิทธิเสรีภาพหรืออนาคตการบังคับแต่งงานในวัยที่ยังไม่พร้อมหรือกับคนที่ไม่ได้เลือกเองนำไปสู่ปัญหาหลายอย่างทั้งการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลการถูกกดขี่ในครอบครัวการขาดโอกาสทางการศึกษาและความยากลำบากในการพัฒนาตนเองโดยในวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปดูประเทศที่ยังคงมีประเพณีบังคับลูกสาวแต่งงานซึ่งมันจะมีประเทศไหนบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในวิดีโอนี้ได้เลยแต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่อง Coiner X1 กันด้วยนะครับอินเดียสำหรับการบังคับลูกสาวแต่งงานในประเทศอินเดียก็เป็นปัญหาที่มีรากฐานมายาวนานจากวัฒนธรรมประเพณีและความเชื่อที่ฝังลึกโดยเฉพาะในพื้นที่ชนบทที่ผู้คนยังคงยึดมั่นในค่านิยมโบราณผู้หญิงในชนบทหลายคนต้องเผชิญกับการถูกกดดันให้แต่งงานตั้งแต่อายุยังน้อยบางครั้งอายุเพียง12หรือ13ปีก็ต้องแต่งงานแล้วเนื่องจากครอบครัวเกรงว่าหากลูกสาวไม่ได้แต่งงานก่อนเข้าสู่วัยสาวเต็มตัวก็อาจจะถูกมองว่าเป็นความล้มเหลวของครอบครัวได้อีกทั้งยังมีความเชื่อที่ว่าการแต่งงานในวัยเยาว์จะช่วยป้องกันไม่ให้ลูกสาวเสียเกียรติโดยในวัฒนธรรมของอินเดียความบริสุทธิ์ของผู้หญิงก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่ส่งผลต่อชื่อเสียงของครอบครัวการแต่งงานในอินเดียก็ยังเกี่ยวข้องกับระบบสินสอดทองมั่นที่ครอบครัวฝ่ายหญิงต้องจ่ายให้กับครอบครัวฝ่ายชายซึ่งกลายเป็นภาระมหาศาลสำหรับครอบครัวที่ยากจนในบางครั้งครอบครัวนะครับก็ต้องรีบแต่งงานให้กับลูกสาวตั้งแต่อายุยังน้อยเพื่อให้สินสอดต่ำที่สุดในขณะที่ลูกสาวยังมีคุณค่าทางสังคมโดยปัจจัยนี้ก็ส่งผลทำให้เด็กหญิงหลายคนต้องหยุดเรียนกลางคันขาดโอกาสในการพัฒนาตนเองและตกอยู่ในวงจรแห่งความยากจนอย่างต่อเนื่องนอกจากนี้การแต่งงานแบบคลุมถุงชนก็ยังคงเป็นเรื่องปกติมากในอินเดียแม้ว่าจะมีความพยายามแก้ไขกฎหมายเพื่อยกระดับสิทธิสตรีและก็ป้องกันการแต่งงานในวัยเด็กแล้วแต่ขนบธรรมเนียมและประเพณีดั้งเดิมก็ยังคงเป็นอุปสรรคที่สำคัญมากครอบครัวจำนวนมากมองว่าการแต่งงานเป็นเรื่องของครอบครัวไม่ใช่เรื่องส่วนตัวของลูกสาวดังนั้นเมื่อผู้หญิงที่พยายามต่อต้านก็มักจะถูกกดดันจากครอบครัวและสังคมโดยรอบสำหรับผลกระทบของผู้หญิงที่ถูกบังคับแต่งงานตั้งแต่อายุยังน้อยในอินเดียนะครับก็มักจะต้องเผชิญกับการตั้งครรภ์ในวัยเด็กซึ่งส่งผลเสียต่อสุขภาพทางร่างกายและจิตใจนอกจากนี้ก็ยังมีปัญหาการถูกล่วงละเมิดและความรุนแรงในครอบครัวเนื่องจากการแต่งงานที่ไม่ได้ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความรักหรือว่าความเข้าใจกันการขาดโอกาสทางการศึกษาก็ยังทำให้ผู้หญิงเหล่านี้ขาดโอกาสในการพัฒนาตนเองและยกระดับทางเศรษฐกิจก็เลยส่งผลทำให้พวกเธอและลูกๆนะครับติดอยู่ในวงจรความยากจนต่อไปปากีสถานในปากีสถานการบังคับลูกสาวแต่งงานก็ยังคงแพร่หลายโดยเฉพาะในพื้นที่ชนบทและชุมชนที่ยึดมั่นในประเพณีดั้งเดิมการบังคับแต่งงานในปากีสถานก็มักจะเกี่ยวข้องกับการรักษาเกียรติยศของครอบครัวซึ่งเป็นแนวคิดที่ฝังรากลึกในสังคมปากีสถานหากลูกสาวยังคงโสดหรือเลือกที่จะไม่แต่งงานครอบครัวอาจจะถูกสังคมมองว่าไร้ศักดิ์ศรีหรือว่าเสียหน้าได้โดยธรรมเนียมที่เรียกว่าวานีนะครับหรือว่าสวาราเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนในเรื่องนี้วานีเป็นการบังคับให้ลูกสาวแต่งงานกับชายจากครอบครัวคู่กรณีหรือว่าครอบครัวที่เป็นศัตรูกันเพื่อที่จะยุติความขัดแย้งหรือหนี้สินระหว่างครอบครัวการปฏิบัติในลักษณะนี้ก็มักจะเกี่ยวข้องกับการบังคับลูกสาวให้แต่งงานกับชายที่มีอายุมากกว่าเธอหลายสิบปีหรือในบางกรณีก็เป็นชายที่เธอไม่เคยพบเจอมาก่อนสำหรับผลกระทบของเด็กหญิงที่ถูกบังคับแต่งงานในปากีสถานต้องเผชิญกับการละเมิดสิทธิอย่างร้ายแรงหลายคนนะครับก็ถูกตัดขาดจากการศึกษาและก็ตกเป็นเหยื่อความรุนแรงในครอบครัวการตั้งครรภ์ในวัยเด็กและสุขภาพที่ย่ำแย่ก็ถือว่าเป็นปัญหาหนึ่งที่พบบ่อยมากนอกจากนี้การถูกบังคับให้แต่งงานก็ยังคงส่งผลต่อสุขภาพจิตของผู้หญิงจำนวนมากด้วยเนื่องจากพวกเธอต้องดำรงชีวิตในสภาพที่ไม่มีความสุขและขาดอิสรภาพอัฟกานิสถาน
ในอัฟกานิสถานเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่มีการบังคับลูกสาวแต่งงานก็ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่เลยนะครับสำหรับประเทศนี้โดยเฉพาะในพื้นที่ชนบทและชุมชนที่ปฏิบัติตามกฎหมายของอิสลามแบบเคร่งครัดโดยหลายครอบครัวมักจะมองว่าการแต่งงานของลูกสาวเป็นหนทางเดียวในการรักษาเกียรติยศของครอบครัวเอาไว้และในบางกรณีการแต่งงานของลูกสาวก็ถูกใช้เป็นเครื่องมือในการแก้ไขปัญหาหนี้สินหรือข้อพิพาทระหว่างครอบครัวธรรมเนียมเหล่านี้นะครับก็เรียกว่าบาดันซึ่งก็เป็นการแต่งงานที่ลูกสาวเนี่ยถูกส่งมอบให้กับครอบครัวฝ่ายชายเพื่อเป็นข้อตกลงหรือว่าการไกล่เกลี่ยเด็กหญิงในอัฟกานิสถานบางคนเนี่ยก็ถูกบังคับให้แต่งงานตั้งแต่อายุยังน้อยบางรายอายุเพียงแค่8หรือ9ปีเท่านั้นก็ได้แต่งงานแล้วสำหรับการแต่งงานในวัยนี้ก็เป็นผลมาจากความยากจนที่แพร่หลายในประเทศครอบครัวที่ขาดแคลนทรัพยากรก็มักจะมองว่าการแต่งงานของลูกสาวเนี่ยเป็นวิธีการลดภาระลดค่าใช้จ่ายและในหลายกรณีพวกเขาก็ได้รับสินสอดจากครอบครัวฝ่ายชายเพื่อที่จะนำมาใช้จ่ายในครัวเรือนสำหรับการศึกษาของเด็กหญิงในอัฟกานิสถานเนี่ยก็มักจะถูกละเลยอย่างรุนแรงหลายคนนะครับต้องออกจากโรงเรียนเพื่อเตรียมตัวแต่งงานหรือดูแลครอบครัวใหม่ซึ่งก็เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้อัตราการเรียนรู้หนังสือของผู้หญิงในอัฟกานิสถานเนี่ยต่ำมากนอกจากนี้การแต่งงานในวัยเด็กก็ยังส่งผลต่อสุขภาพของเด็กหญิงที่ยังไม่พร้อมสำหรับการตั้งครรภ์และการคลอดบุตรซึ่งเป็นสาเหตุหลักของการเสียชีวิตในวัยเยาว์และสำหรับผลกระทบของเด็กหญิงที่มักจะถูกบังคับให้แต่งงานในอัฟกานิสถานนะครับก็ต้องเผชิญกับความรุนแรงในครอบครัวการถูกควบคุมชีวิตและการถูกกดขี่ในสังคมการแต่งงานเหล่านี้ไม่เพียงแต่ส่งผลกระทบต่อชีวิตของเธอเท่านั้นแต่ยังส่งผลต่อสังคมโดยรวมเนื่องจากทำให้ผู้หญิงจำนวนมากขาดโอกาสในการมีส่วนร่วมในเศรษฐกิจและการพัฒนาประเทศเยเมนในเยเมนการแต่งงานในวัยเด็กและการบังคับแต่งงานก็เป็นปัญหาที่ฝังรากลึกในสังคมท่ามกลางวิกฤตทางการเมืองและความยากจนที่ทวีความรุนแรงขึ้นการแต่งงานของลูกสาวเนี่ยก็มักจะถูกมองว่าเป็นวิธีแก้ปัญหาที่ดีที่สุดสำหรับครอบครัวที่ขาดแคลนทรัพยากรหลายครอบครัวนะครับก็ตัดสินใจแต่งงานลูกสาวตั้งแต่อายุเพียงแค่10 ถึง 12 ปีเพื่อแลกกับสินสอดที่ช่วยบรรเทาความยากจนซึ่งธรรมเนียมนี้เนี่ยก็มีรากฐานมาจากความเชื่อทางศาสนาและวัฒนธรรมที่มองว่าผู้หญิงควรแต่งงานตั้งแต่วัยเยาว์เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมการรักษาความบริสุทธิ์และเกียรติยศของลูกสาวก็เป็นสิ่งสำคัญที่ส่งผลให้พ่อและแม่เนี่ยบังคับแต่งงานลูกสาวก่อนที่พวกเธอนั้นจะมีโอกาสตัดสินใจด้วยตนเองนอกจากนี้สงครามและความไม่สงบในเยเมนก็ยิ่งทำให้ปัญหานี้รุนแรงมากขึ้นผู้หญิงจำนวนมากถูกบังคับให้แต่งงานเพื่อความปลอดภัยหรือเพื่อหนีออกจากพื้นที่ที่เกิดความรุนแรงแม้ว่าจะมีความพยายามจากองค์กรสิทธิมนุษยชนในการต่อต้านธรรมเนียมและการแต่งงานในวัยเด็กแล้วแต่กฎหมายในเยเมนเนี่ยก็ยังคงขาดมาตรการที่ชัดเจนในการป้องกันสิทธิเด็กผู้หญิงสำหรับผลกระทบของการแต่งงานในวัยเด็กของประเทศเยเมนเนี่ยนะครับก็ส่งผลให้เด็กหญิงจำนวนมากละทิ้งการศึกษานอกจากนี้สุขภาพที่ย่ำแย่จากการตั้งครรภ์และการคลอดในวัยที่ไม่พร้อมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่พบได้บ่อยมากผู้หญิงเหล่านี้ยังต้องเผชิญกับความรุนแรงในครอบครัวและการขาดสิทธิในการตัดสินใจชีวิตของตนเองโซมาเลียในโซมาเลียการแต่งงานแบบบังคับก็มีความเชื่อมโยงกับวัฒนธรรมที่ยึดมั่นในระบบชนเผ่าและศาสนาการแต่งงานเนี่ยก็มักจะถูกใช้เป็นเครื่องมือในการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างชนเผ่าหรือครอบครัวเด็กหญิงที่มีอายุเพียง11 ถึง 12 ปีก็ถูกบังคับให้แต่งงานกับชายที่มีอายุแก่กว่าเธอหลาย10 ปีเพื่อประโยชน์ทางการเมืองหรือเศรษฐกิจอีกทั้งความเชื่อในเรื่องของการรักษาความบริสุทธิ์ของเด็กหญิงในสังคมโซมาเลียก็ยังเป็นแรงกดดันที่สำคัญพ่อแม่เนี่ยก็มักจะรีบแต่งงานให้กับลูกสาวก่อนที่พวกเธอนั้นจะเข้าสู่วัยรุ่นเต็มตัวเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกตราหน้าว่าไม่บริสุทธิ์หรือไร้ค่าในสายตาของสังคมการแต่งงานเหล่านี้เนี่ยก็มักจะเกิดขึ้นโดยไม่คำนึงถึงความพร้อมทางร่างกายและจิตใจของเด็กหญิงทางด้านของสงครามกลางเมืองนะครับที่ยืดเยื้อในโซมาเลียเนี่ยก็ยังเพิ่มความซับซ้อนให้กับปัญหานี้ด้วยครอบครัวที่ต้องหนีภัยจากสงครามก็มักจะมองว่าการแต่งงานของลูกสาวกับผู้ชายที่มีฐานะหรืออำนาจเนี่ยก็ถือว่าเป็นวิธีรอดพ้นจากความยากลำบากได้และในบางกรณีการแต่งงานของเด็กหญิงก็มักจะถูกบังคับโดยกลุ่มติดอาวุธที่ควบคุมในพื้นที่สำหรับผลกระทบของเด็กหญิงในโซมาเลียที่ถูกบังคับแต่งงานก็มักจะตกอยู่ในสภาพที่ไม่มีสิทธิในการตัดสินใจชีวิตของตนเองเลยนอกจากนี้การตั้งครรภ์ในวัยเด็กก็ยังส่งผลทำให้สุขภาพนั้นย่ำแย่และความรุนแรงในครอบครัวก็เป็นอีกเรื่องปกติที่พวกเธอนั้นต้องเผชิญการขาดการศึกษาและโอกาสในการพัฒนาตนเองก็ยังส่งผลต่ออนาคตของเด็กหญิงและประเทศโดยรวม
ซูดานใต้ในซูดานใต้เนี่ยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่การบังคับลูกสาวแต่งงานยังคงแพร่หลายในหลายพื้นที่โดยเฉพาะในเขตชุมชนชนบทที่ธรรมเนียมปฏิบัติและความเชื่อดั้งเดิมยังคงมีอิทธิพลสูงการแต่งงานในซูดานใต้ก็มักจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของสินสอดซึ่งฝ่ายเจ้าบ่าวเนี่ยต้องมอบวัวหรือทรัพย์สินอื่นๆให้กับครอบครัวฝ่ายเจ้าสาวธรรมเนียมนี้นะครับทำให้ลูกสาวกลายเป็นทรัพย์สินที่ครอบครัวสามารถขายได้เพื่อแลกกับวัตถุหรือเงินเด็กหญิงในซูดานใต้เนี่ยก็มักจะถูกบังคับให้แต่งงานตั้งแต่อายุยังน้อยโดยเฉพาะเมื่อครอบครัวต้องการวัวหรือทรัพย์สินอื่นเพื่อประคับประคองฐานะทางเศรษฐกิจของครอบครัวการแต่งงานในวัยเด็กยังคงถูกมองว่าเป็นวิธีป้องกันไม่ให้ลูกสาวเนี่ยมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมในสายตาของชุมชนด้วยซึ่งก็เป็นสิ่งที่ครอบครัวเนี่ยกังวลมากในวัฒนธรรมท้องถิ่นและในสถานการณ์ที่ประเทศเผชิญกับความขัดแย้งและความไม่สงบการแต่งงานเนี่ยก็ยังถูกใช้เป็นวิธีป้องกันลูกสาวจากการล่วงละเมิดหรือว่าความรุนแรงทางเพศครอบครัวบางครอบครัวเนี่ยก็มองว่าการแต่งงานกับชายที่มีอำนาจหรือทรัพย์สินมากกว่าก็ช่วยให้ลูกสาวเนี่ยปลอดภัยจากความรุนแรงในพื้นที่สงครามได้แต่อย่างไรก็ตามสิ่งนี้ก็เป็นการแก้ปัญหาที่สร้างความทุกข์ทรมานให้กับเด็กหญิงอย่างร้ายแรงสำหรับผลกระทบของเด็กหญิงที่ถูกบังคับแต่งงานในซูดานใต้ก็มักจะต้องละทิ้งการศึกษานอกจากนี้ยังมีเรื่องของสุขภาพที่ย่ำแย่ลงจากการตั้งครรภ์ในวัยเด็กซึ่งก็เป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นในสังคมนี้ผู้หญิงเหล่านี้ยังต้องเผชิญกับความรุนแรงในครอบครัวและการขาดสิทธิในการควบคุมชีวิตของตนเองซึ่งทำให้พวกเธอและครอบครัวตกอยู่ในวงจรความยากจนอย่างต่อเนื่องไนเจอร์เนี่ยนะครับเป็นหนึ่งในประเทศที่มีอัตราการแต่งงานในวัยเด็กที่สูงที่สุดในโลกโดยมากกว่า 76% ของเด็กหญิงในประเทศนี้ถูกบังคับให้แต่งงานก่อนอายุ 18 ปีวัฒนธรรมนะครับหรือว่าประเพณีในการแต่งงานของไนเจอร์เนี่ยก็มีรากฐานมาจากความเชื่อทางศาสนาและวัฒนธรรมท้องถิ่นที่ให้ความสำคัญกับบทบาทของผู้หญิงในฐานะภรรยาและแม่เด็กหญิงในชนบทก็มักจะถูกบังคับให้แต่งงานตั้งแต่อายุเพียง 12 หรือ 13 ปีเท่านั้นหนึ่งในเหตุผลสำคัญที่ทำให้การแต่งงานในวัยเด็กแพร่หลายก็คือความยากจนภายในประเทศหลายครอบครัวนะครับที่ยากจนเนี่ยก็มักจะมองว่าการแต่งงานของลูกสาวเป็นวิธีลดภาระค่าใช้จ่ายในการดูแลลูกสาวและยังได้รับสินสอดจากครอบครัวของฝ่ายชายด้วยซึ่งก็อาจจะเป็นเงินทรัพย์สินหรือว่าปศุสัตว์อีกทั้งในวัฒนธรรมท้องถิ่นของไนเจอร์การแต่งงานในวัยเด็กก็ถูกมองว่าเป็นวิธีการป้องกันการตั้งครรภ์นอกสมรสหรือว่าการเสียเกียรติของครอบครัวได้แต่อย่างไรก็ตามการแต่งงานในวัยเด็กกลับเพิ่มความเสี่ยงต่อสุขภาพของเด็กหญิงอย่างมหาศาลเนื่องจากพวกเธอเนี่ยยังไม่พร้อมทางร่างกายและจิตใจสำหรับการมีบุตรสำหรับผลกระทบของเด็กหญิงในไนเจอร์นะครับที่ถูกบังคับแต่งงานก็มักจะต้องเผชิญกับปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยเด็กซึ่งเป็นสาเหตุหลักของการเสียชีวิตในวัยรุ่นนอกจากนี้การขาดการศึกษาและโอกาสในการพัฒนาตนเองก็ยังส่งผลกระทบต่อชีวิตของพวกเธอในระยะยาวและยังสร้างวงจรความยากจนที่ส่งผลต่อสังคมโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับประเทศที่ต้องบังคับลูกสาวแต่งงานเพื่อเงินที่ผมได้นำมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังในคลิปวิดีโอนี้สำหรับการบังคับลูกสาวแต่งงานก็ยังคงเป็นปัญหาใหญ่ในหลายประเทศทั่วโลกแม้ว่าจะมีความพยายามจากองค์กรสิทธิมนุษยชนในการแก้ไขปัญหานี้แล้วแต่ขนบธรรมเนียมและวัฒนธรรมก็ยังคงเป็นอุปสรรคสำคัญซึ่งการให้การศึกษาและการสนับสนุนเด็กหญิงให้รู้จักสิทธิของตนเองก็ถือว่าเป็นกุญแจสำคัญในการลดปัญหานี้ในระยะยาวโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับหากชอบใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่อง Coiner X1 กันด้วยนะในวิดีโอหน้าผมจะเอาเรื่องราวอะไรมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังอีกต้องติดตามเพื่อรอรับชมกันต่อไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ